สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวสองล้อทุกท่านเลยแล้วกันนะครับวันนี้ชาร์กบูมาจัดหนักจัดเต็มกับทริปเที่ยวน้ำตกกันอีกแล้วนะครับเราจะไปน้ำตกอ่างพักน้ำนะครับบ่อทองชลบุรีนั่นเองเสียดายมากๆนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปในทริปนี้นะครับทริปนี้เราบินกันประมาณเกือบ10 คันได้นะครับถึงปริมาณจะน้อยนะครับแต่มากด้วยคุณภาพนะครับมาด้วยใจกันทุกคนทริปนี้ยาวๆกันไปเลย4 นาทีครึ่งนะครับใครที่ไม่ได้มานะครับขอบอกเลยว่าเสียดายเสียใจขาดทุนในชีวิตจริงๆนะครับชีวิตเราทำงานมาเหนื่อยแล้วได้มาเที่ยวแบบนี้รับรองว่ามันมีความสุขแล้วเหมือนเป็นการชาร์จแบตได้เต็มที่จริงๆใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะเที่ยวอยากจะทำอะไรแบบนี้ไม่ต้องรอครับเข้ามาเลยนะครับมาหาพวกเราที่บ้านชาร์จบูชลบุรีนะครับรับสมาชิกทุกท่านครับไม่ว่าท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับมีเวลาเมื่อไหร่นะครับเรามารวมกลุ่มเที่ยวกันดีกว่านะครับไปกันหลายๆคนมันสนุกนะครับแต่ละคนให้ได้อุ้มกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มีใจบุกบ้านฝ่าดงกันไปเที่ยวด้วยกันนะครับเวทแท้ขอบคุณนะครับน้องป้าประธานกลุ่มน้องอาร์มนะครับน้องแนนน้องน้ำหวานนะครับน้องน้ำหอมด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งแฟนน้องอาร์มชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ลุยน้ำเลยรับน้ำเลยจำชื่อไม่ได้สักทีนะครับหลบแล้วมันจะลื่นเราลุยน้ำเลยเอาเชี่ยมาเล่นน้ำให้เปียกแล้วขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อกันขึ้นมาเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆเป็นสมองเบลอๆครับช่วงนี้จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้ไม่รู้เป็นไรขอบคุณพลทหารด้วยนะครับสุดยอดมากแบกเด็กลงมาจากน้ำตกได้นะครับเด็กเป็นลมแน่นอนจริงๆแข็งแรงมากๆเลยนะครับกับน้องหม่ำนั่นเองทริปนี้ทริปเที่ยวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เมากันเต็มที่นะครับแล้วก็อ้วกลงจากเขาเลยครับแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับวันที่12 สิงหาคมวันหยุดยาวๆกับวันแม่นั่นเองนะครับเราจะทำกิจกรรมดีๆไปสร้างสะพานข้ามคลองให้พระท่านเดินธุดงค์นะครับทุกวันนี้พระที่นั่นเดินลุยน้ำข้ามคลองนะครับผมอยู่ตรงนั้นมานานแล้วเห็นมานานหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีทางราชการหรือว่าผู้ใหญ่อะไรเข้ามาช่วยเลยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าชวนน้องๆในกลุ่มไปกันดีกว่านะครับถ้าใครที่ไม่อยู่ในกลุ่มแล้วได้เห็นคลิปนี้นะครับอยากจะทำร่วมกันทำบุญแบบนี้ก็มากันได้เลยนะครับขอบสักเครือสาพัฒน์นะครับมันจะรวมตัวกันวันที่12 8 โมงเช้านะครับออกเดินทางไปด้วยกันนะครับทำกิจกรรมดีๆมีความสุขแน่นอนนะครับกับทริปนี้ทริปวัดใจนะครับเดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากมายสำหรับผู้ที่มีใจน้องๆทุกคนที่มีใจเดินทางด้วยกันมาตลอดตั้งแต่ที่เข้ามาในกลุ่มนะครับขอบคุณที่ให้นะครับที่ยืนตรงนี้เข้ามานะครับกดปล่อยความเครียดนะครับกับการเที่ยวดีกว่านะครับสวัสดีครับ